เราจะพาทุกท่านย้อนอดีตไปกับเรื่องราวของอำเภอปากช่องดินแดนแห่งขุนเขาและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเรื่องราวตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบันจุดกำเนิดจากป่าดงดิบสู่ปากช่องแห่งการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของปากช่องเริ่มต้นขึ้นในยุคที่ผืนป่าแห่งนี้ยังคงความบริสุทธิ์และอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิดและสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่นี่เคยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของป่าดงพญาเย็นอันกว้างใหญ่ไพศาลไม่มีผู้คนอาศัยอยู่นานแน่นนักจนกระทั่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ความเจริญเริ่มคืบคลานเข้ามาพร้อมกับโครงการพัฒนาประเทศครั้งสำคัญนั่นคือการสร้างทางรถไฟเส้นทางที่จะเชื่อมโยงกรุงเทพเข้ากับหัวเมืองใหญ่ในภาคอีสานการก่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงพ.ศ. 2433 ถึง 2443 เป็นงานที่ท้าทายอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องผ่านแนวเทือกเขาดงพญาเย็นวิศวกรและคนงานต้องทำงานอย่างหนักมีการระเบิดภูเขาหินระหว่างเขานกยูงและเขาน้อยเพื่อเปิดเส้นทางให้รถไฟสามารถวิ่งผ่านไปได้และนี่เองคือที่มาของคำว่าปากช่องว่างที่เกิดขึ้นจากการระเบิดภูเขาแห่งนี้ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งถิ่นฐานของผู้คนเพราะเมื่อทางรถไฟมาถึงผู้คนก็เริ่มทยอยอพยพเข้ามาจับจองพื้นที่สร้างบ้านเรือนและตั้งรกรากกลายเป็นบ้านปากช่องในที่สุดการเติบโตเคียงคู่ทางรถไฟสู่ตำบลปากช่องหลังจากที่ทางรถไฟมาถึงปากช่องชีวิตของผู้คนก็เริ่มเปลี่ยนไปที่นี่กลายเป็นจุดแวะพักสำคัญของการเดินทางสู่ภาคอีสานมีผู้คนสัญจรไปมามากขึ้นมีการค้าขายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นทำให้ชุมชนเริ่มขยายตัวอย่างช้าๆเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายสิบปีจากหมู่บ้านเล็กๆริมทางรถไฟปากช่องก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2492 ด้วยจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นและกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ขยายตัวรัฐบาลจึงได้ประกาศยกฐานะหมู่บ้านปากช่องให้เป็นตำบลปากช่องอย่างเป็นทางการซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ถนนมิตรภาพจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่สู่อำเภอปากช่องแต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของปากช่องยังไม่จบแค่นั้นยิ่งใหญ่กว่าการมาถึงของทางรถไฟเสียอีกนั่นคือการสร้างถนนมิตรภาพในช่วงปีพ.ศ. 2505 รัฐบาลไทยได้ร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่นั่นคือการสร้างถนนสายสำคัญที่จะเชื่อมโยงภูมิภาคต่างๆเข้าด้วยกันโดยเฉพาะถนนจากสระบุรีมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมาถนนสายนี้ได้รับการขนานนามว่าถนนมิตรภาพการตัดผ่านของถนนมิตรภาพที่มีมาตรฐานชั้นหนึ่งทำให้ปากช่องซึ่งตั้งอยู่บนเส้นทางหลักกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนผู้คนและสินค้าหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายที่ดินริมถนนมีราคาสูงขึ้นการค้าขายเจริญรุ่งเรืองอย่างก้าวกระโดดจากพื้นที่ที่เคยเงียบสงบปากช่องก็พลันกลายเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาและคึกคักอย่างไม่น่าเชื่อด้วยความเจริญแบบก้าวกระโดดนี้ทำให้ทางการเล็งเห็นถึงศักยภาพของปากช่องและเห็นว่าตำบลปากช่องมีขนาดใหญ่และมีความสำคัญมากพอที่จะได้รับการยกฐานะให้สูงขึ้นก้าวสำคัญสู่ความเป็นอำเภอและการพัฒนาไม่หยุดยั้งดังนั้นในช่วงเวลาอันรวดเร็วหลังจากการสร้างถนนมิตรภาพคือในปีพ.ศ. 2500 ตำบลปากช่องจึงได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอปากช่องแต่ด้วยความเจริญที่รุดหน้าไปอย่างรวดเร็วเกินคาดเพียงแค่6 เดือนเท่านั้นกิ่งอำเภอปากช่องก็ได้รับการพิจารณาให้ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภออย่างสมบูรณ์ในที่สุดวันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2500
บางแหล่งข้อมูลระบุ 12 กรกฎาคม ก็เป็นวันที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ว่าอำเภอปากช่องได้ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการ นับแต่นั้นเป็นต้นมาปากช่องก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีการจัดตั้งหน่วยงานราชการสุขาภิบาลและต่อมาก็ยกฐานะเป็นเทศบาลตามลำดับวันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2508 สุขาภิบาลกลางดงซึ่งเป็นอีกหนึ่งพัฒนาการที่สำคัญของพื้นที่วันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2521 สุขาภิบาลปากช่องได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลปากช่องเช่นเดียวกันและล่าสุดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2505 เทศบาลตำบลปากช่องได้เติบโตและพัฒนาจนได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองปากช่องแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของพื้นที่แห่งนี้อย่างแท้จริงปากช่องในปัจจุบันดินแดนแห่งการท่องเที่ยวและโอกาสปัจจุบันอำเภอปากช่องตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดนครราชสีมาห่างจากตัวเมืองโคราชประมาณ 85 กิโลเมตรและห่างจากกรุงเทพเพียง 171 กิโลเมตรทำให้เป็นจุดหมายปลายทางที่เข้าถึงได้ง่ายและได้รับความนิยมอย่างสูงปากช่องในวันนี้ไม่ได้เป็นแค่ทางผ่านอีกต่อไปแต่ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศด้วยสภาพภูมิประเทศที่สวยงามอากาศบริสุทธิ์มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายเช่นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งเป็นมรดกโลกรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ทั้งฟาร์มรีสอร์ทคาเฟ่และร้านอาหารหลากหลายรูปแบบนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญโดยเฉพาะพืชผักผลไม้และผลิตภัณฑ์นมจากป่าดงดิบที่เคยเงียบสงบสู่การเป็นช่องทางให้รถไฟแล่นผ่านจากหมู่บ้านเล็กๆริมทางรถไฟสู่การเป็นตำบลอำเภอและเทศบาลเมืองปากช่องได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์และเติบโตขึ้นเป็นเมืองที่มีศักยภาพและเสน่ห์เฉพาะตัวเป็นดินแดนที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติอันบริสุทธิ์กับความเจริญที่เข้ามาเติมเต็มทำให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจของประเทศไทยเรื่องราวของอำเภอปากช่องยังคงดำเนินต่อไปพร้อมกับการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งในอนาคตหากมีโอกาสทุกท่านสามารถแวะเวียนมาสัมผัสความงามและเรื่องราวของปากช่องได้ด้วยตนเองหวังว่าเรื่องราวของอำเภอปากช่องที่เล่าให้ฟังในวันนี้จะทำให้ทุกท่านได้เห็นถึงความสำคัญและประวัติศาสตร์อันยาวนานของดินแดนแห่งนี้